วัสดีครับพบกับตามใจคลิปชาแนลอีกแล้วนะครับวันนี้ครับจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับโปรแกรมนะครับ MT5 นะครับบน PC นะครับเป็นโปรแกรมเทรด Forex นะครับใครที่ยังไม่รู้จัก Forex ก็ลองไปศึกษาข้อมูลดูก่อนครับว่าเขาเทรดกันยังไงนะครับวิธีการเทรดนะครับเบื้องต้นใน Google น่าจะมีเยอะแยะนะครับวันนี้เราจะสอนวิธีการใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยใช้ยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็น EP 1นะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับโอเคจากหลังจากที่เราได้สมัครไอตัว Account นะครับจากโบรกเกอร์ต่างๆของท่านนะครับท่านก็ควรที่จะไปดาวน์โหลดนะครับโปรแกรม MT5 นะครับ MT5 นะครับ MT5 ที่เว็บนะครับหน้าเว็บของโบรกเกอร์ของแต่ละโบรกเกอร์ที่เราทำการสมัครไปนะครับโอเคเมื่อเราโหลดเสร็จติดตั้งเสร็จปุ๊บก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับหน้าตาจะแทบจะเหมือนกันทุกอันนะเพราะมันเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันแต่เพียงแค่ว่าจะเป็นAccount ของโบรกเกอร์ใครโบรกเกอร์มันนั่นเองครับโอเคเมื่อเปิดมาจะเจอประมาณนี้นะครับหรือถ้าใครไม่เจอประมาณนี้ก็จะใกล้เคียงนะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการล็อกอินนะครับล็อกอินเข้าสู่ระบบก็คือใส่ user password ที่โบรกเกอร์ให้มาครับให้คลิกขวาตรงฝั่งนี้นะครับตรงเมาส์นะครับดูตรงนี้นะครับคลิกขวาตรง Account นะครับแล้วก็เลือกคำว่า log in to trade นะครับนะครับแล้วก็ทำการให้ใส่รหัสล็อกอินหรือ username นั่นเองครับส่วนใหญ่โบรกเกอร์จะให้เป็นตัวเลขนะครับจะไม่ได้เป็น user นะจะไม่ได้เป็นแบบเหมือนเราสร้าง user อะไรอย่างนี้จะเป็นตัวเลขมาให้เราจะเป็นเจนระบบอัตโนมัติมาให้เราเป็นตัวเลขนะครับแล้วก็พาสเวิร์ดนี่เราเปลี่ยนที่หลังได้นะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการเซตติ้งลึกๆกว่านั้นเดี๋ยวจะสอนคลิปต่อไปโอเคหลังจากที่ล็อกอินปุ๊บเราก็จะเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับเลือกเซิร์ฟเวอร์อย่างของผมตอนนี้ใช้ของ IC Market นะครับผมก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เป็น IC Market MT5 นะครับสำหรับใครที่เทรดเดโมก็เลือกเป็นเดโมนะครับเลือกเซิร์ฟเวอร์เดโมเรากดเซฟพาสเวิร์ดนะครับเพื่อครั้งต่อไปที่เราเปิดโปรแกรมปุ๊บมันจะจำค่านะครับไม่ต้องล็อกอินซ้ำนะครับโอเคจากนั้นก็กดโอเคครับเมื่อล็อกอินเสร็จเราก็จะเห็นยอดเงินนะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับยอดเงินที่เราทำการเติมเงินไปกับโบรกเกอร์นั้นๆนะครับตรงนี้ของผมจะโชว์เป็น USD นะครับของในส่วนของ IC Market เนี่ยจะโชว์เป็น USD นะครับส่วนเจ้าอื่นที่เป็นของคนไทยก็อาจจะเป็นภาษาไทยอาจจะเป็นเงินบาทอะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่โบรกเกอร์แต่ละโบรกเกอร์นะครับโอเคจากนั้นไปดูพันแนลแรกครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวก่อนดูพันแนลแรกนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนภาษานะครับเป็นภาษาไทยนะครับจะได้เห็นเข้าใจง่ายนะครับให้กดไปที่วิวนะครับแท็บที่2นะครับแท็บแรกเป็นไฟล์แท็บ2เป็นวิวนะครับแล้วเลื่อนลงมา language นะครับ language นะครับตรงนี้ครับแล้วก็เลื่อนลงมาภาษาไทยนะครับตรงนี้ครับไทยนะครับกด1ครั้งครับแล้วก็โปรแกรมมันบอกว่าจะรีสตาร์ท1ครั้งนะครับก็ทำการกดรีสตาร์ทครับจากนั้นโปรแกรมจะเปิดขึ้นมาด้วยภาษาไทยนะครับเห็นไหมครับมันจะเป็นภาษาไทยเลยนะครับโอเคครับต่อไปนะครับมาดูที่พาเนลตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นตัวที่โชว์สกุลเงินนะครับสกุลเงินที่เทรดได้นะครับที่เทรดได้ที่โบรกเกอร์มีให้เทรดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับหากใครขึ้นแค่ 2-3 อันหรือขึ้นแค่นี้นะครับสามารถกดเพิ่มได้ทีละอันได้นะครับอย่ายกตัวอย่างนะครับสมมติผมยกตัวอย่างเป็น EUR AUD เป็นยูโรออสเตรเลียนะครับกดปุ๊บ1ครั้งแล้วก็ Enter ครับมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถใช้เทรดตัวนี้ได้หรือใครไม่อยากแอดทีละอันนะครับไม่อยากแอดทีละสกุลคลิกขวาครับ1ครั้งครับแล้วกดคำว่าแสดงทั้งหมดนะครับกดปุ๊บมันจะโชว์ทั้งหมดเลยครับมันจะมีทุกสกุลเลยไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินนะครับสกุลเงินพวกน้ำมันพวกทองพวกดัชนีต่างๆรวมไปถึงคริปโตเคอเรนซีนะครับก็จะมีในส่วนของ IC Market จะมีคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับ MT5 นะครับ MT4 ไม่แน่ใจมีหรือเปล่าโอเคจากนั้นนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเลือกสกุลสักตัวหนึ่งลากเข้ามาที่กราฟครับที่เราจะเทรดนะครับกดลากเข้ามาครับระวางครับปล่อยครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับโอเคเมื่อขึ้นเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนสีต่างๆนะครับให้ทำการคลิกขวานะครับอันนี้ผมจะปรับเปลี่ยนสีแท่งก่อนนะแท่งกราฟนะครับแท่งกราฟโอเคก่อนเปลี่ยนสีกราฟเรามารู้จักแท่งกราฟก่อนมันจะมีอยู่3อย่างนะครับอันดับแรกคือกราฟแท่งมันจะเป็นรูปแบบลักษณะประมาณนี้ครับเนี่ยครับอันดับที่2คือกราฟแท่งเทียนอันนี้คนส่วนใหญ่สากลจะใช้เลยครับกราฟแท่งเทียนนะครับแล้วก็อันที่3เป็นกราฟเส้นนะครับตรงนี้
แล้วแต่ถนัดนะครับแต่ผมจะตั้งค่าเป็นของกราฟแท่งเทียนนะครับโอเคเมื่อเราตั้งกราฟเรียบร้อยให้เราคลิกขวานะครับที่จอว่างเปล่าแล้วก็เลือกเป็นคุณสมบัตินะครับจากนั้นตรงสีครับตรงสีให้เรามาเปลี่ยนนะครับตรงแท่งราคาขึ้นเป็นเขียวไม่ต้องแก้แท่งราคาลงให้เปลี่ยนเป็นสีแดงครับให้รู้ว่าเป็นลงสีแดงนะครับแล้วก็แท่งเทียนขึ้นจากตรงนี้แบ็คนะครับให้เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็แท่งเทียนลงตรงนี้เป็นไว้ให้เปลี่ยนเป็นแดงครับเมื่อเรียบร้อยให้กดโอเคเราจะได้สีมาแล้วมันก็จะดูแบบน่าใส่นะดูแบบสมจริงหน่อยลงก็คือแดงเขียวคือขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะมีตารางตรงนี้อาจจะลำคาญสายตานะครับก็ให้ทำการคลิกขวา property คุณสมบัติอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วให้ดูทั่วไปนะครับโทษทีดูที่แสดงนะครับแล้วติ๊กคำว่าแสดงเส้นตารางออกไปครับปุ๊บเรากดโอเคปุ๊บมันจะหายนะครับมันก็จะดูสบายตาหน่อยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ UI นะครับจากนั้นเดี๋ยวจะดูพวกคำสั่งต่างๆนะครับก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้คำสั่งใหม่นะครับเอาไว้สร้างออเดอร์เอาไว้ตั้งออเดอร์ซื้อขายอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้เอาไว้ซูมขยายกราฟแล้วก็ย่อกราฟนะครับย่อกราฟนะครับให้ดูแล้วแต่เราอยากดูใกล้ดูไกลได้หมดนะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้จะเอาไว้ดูกราฟหลายๆอันพร้อมกันนะครับประมาณนี้นะครับหากจะกลับขึ้นเหมือนเดิมก็ดับเบิลคลิกข้างล่างนะครับปุ๊บก็จะขึ้นมาจากนั้นตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกกราฟนะครับเมื่อกด2อันปุ๊บเวลาคุณเลื่อนมาตรงนี้มันจะเด้งกลับคืนนะครับนี่มันจะเด้งกลับมาปัจจุบันนี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคครับจากนั้นตรงนี้ปุ่มนี้เป็นปุ่มบันทึกหน้ากราฟนี่นะครับบันทึกหน้ากราฟมันจะบันทึกหน้ากราฟนะครับมันจะบันทึกหน้ากราฟให้เรานะครับว่าเนี่ยเราจะจับภาพกราฟพูดง่ายเหมือนปริ้นสกรีนนะครับโอเคจากนั้นตรงนี้ก็เป็นเมาส์เอาไว้เลื่อนครับคลิกตรงไว้เลื่อนตรงนี้จะเป็นจะเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นที่เอาไว้เราคลิกดูความยาวของ point ความยาวของกราฟว่ามันขึ้นไปกี่จุดอะไรยังไงนะครับอย่างตรงนี้ครับขึ้นไป275 point 275จุดนั่นเองตรงนี้ลงมาเท่าไหร่975 point อะไรประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับหลักการหรือจะเอาไว้เทียบราคาว่าเนี่ยครับว่ามันอยู่ที่ราคาตรงนี้เท่าไรอะไรอย่างนี้นะครับโอเคจากนั้นนี่คือเส้นการวาดเส้นแนวตั้งอันนี้เป็นเส้นแนวตั้งนะครับถ้าคลิกมาปุ๊บแล้ววางปุ๊บจะเป็นเส้นประมาณนี้นะครับสามารถจับเลื่อนได้นะครับสามารถจับเลื่อนได้ส่วนตรงนี้จะเป็น horizontal ก็คือเส้นแนวนอนนะครับเส้นแนวนอนเอาไว้เหมาะสำหรับการตีแนวรับแนวต้านอะไรอย่างนี้ครับกด1ครั้งแล้วจับวางครับกด1ครั้งแล้วจับวางครับสามารถเลื่อนได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้ต่อไปคือเส้นเทรนไลน์คลิก1ครั้งครับแล้วจับลากเทรนที่เราต้องการนะครับอย่างตรงนี้นะครับเป็นเทรนไลน์นะครับเทรนขาลงเทรนขาขึ้นก็ลากได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวนี้เป็น Channel นะครับ Channel ก็ลองใช้ดูครับตรงนี้ลองใช้ดูครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ฟิโบนัชชีนะครับฟิโบนัชชีก็คือแล้วแต่คนใช้นะครับตรงนี้แล้วแต่ถนัดลากเส้นลากอะไรได้เหมือนกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนเมนูนี้ปุ่มนี้นะครับเป็นออโต้เทรดนะครับออโต้เทรดนะครับถ้าคลิกปุ๊บเป็นสีเขียวมันจะเอาไว้ใช้สำหรับพวก EA นะครับ EA ก็คือ Robot Trading นะครับโรบอทที่ว่ามันเป็นระบบเทรดอัตโนมัตินะครับที่เราไม่ต้องมาเทรดมือนะครับให้กดตรงนี้ครับเพราะระบบมันจะเทรดนะครับโอเคจากนั้นมาดูที่ Navigator นะครับ Navigator นะครับ Indicator นะครับมันจะมีเมนูต่างๆก็คือบัญชีของเรานะครับแล้วก็ Indicator นะครับ Indicator ก็นะครับลองลากมาใส่ดูนะครับว่าเราจะใช้กับตัวไหนดีอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น MA นะครับมันจะมีหลายตัวให้เลือกครับตรงนี้นะครับ MACD อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เราเลือกนะครับเลือกใช้นะครับแล้วก็ในส่วนของ Expert Wizard ก็คือตรงนี้เป็น EA ครับ EA ระบบเทรดอัตโนมัตินะครับหากเราลากมาใส่ปุ๊บอย่างนี้นะครับหากสมมติตรงนี้เราเป็น EA ของเรานะครับเราเขียนขึ้นมาเองหรือเราซื้อมาให้เราทำการลากมาใส่หน้าจอมันจะถามว่าอนุญาตไหมถ้ากดอนุญาตไปนะครับติ๊กอนุญาตซื้อขายนะครับติ๊กไปนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องไปแก้อะไรก็ตามที่เราเขียนมานะครับ
เมื่อกดอนุญาตเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นประมาณนี้แต่ว่ามันจะไม่ทำงานเราต้องกดตรงนี้นะครับกดตรงนี้1 ครั้งมันจะเป็นสีเขียวแล้วโรบอทมันจะทำงานอัตโนมัตินะครับโอเคประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับก็ก็มีอะไรอีกไหมก็ไม่น่ามีอะไรมากตรงนี้จะเป็นสเปซนะครับตรงนี้ครับตรงเครื่องหมายตรงนี้ตกใจตรงนี้ครับเป็นสเปซนะครับเป็นสเปซก็คือความถ่างครับความถ่างของราคาบิตอาร์คนะครับว่ามันจะห่างกันกี่จุดอะไรเงี้ยครับประมาณนี้นะครับยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับตรงนี้สเปซนะครับตรงนี้เป็นเวลาของเซิร์ฟเวอร์นะครับสังเกตว่ามันจะไม่ตรงกับเวลาไทยเวลาประเทศไทยบ้านเรานะครับมันจะเป็นเวลาของเซิร์ฟเวอร์นะครับโอเคครับแต่ก็ไม่มีผลอะไรครับก็เทรดได้เหมือนกันนะครับมันจะมีผลสำหรับพวกโซนยุโรปโซนเอเชียอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ชอบเทรดแบบโซนอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะครับมีอะไรอีกไหมนะครับคร่าวๆหลักๆก็ไม่น่ามีอะไรมากครับก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วก็นะครับแล้วอย่างกราฟนะครับสมมติเราเปิดไปแล้ว1 อันนะเราสามารถเปิดซ้อนได้นะครับก็ทำการคลิกขวานะครับแล้วก็หน้าต่างกราฟเลือกมาอีกอันนึงนะครับแล้วก็มาตั้งค่าใหม่นะครับประมาณนี้นะครับก็จะดูได้นะครับผมตั้งไว้หลายตัวอยู่นะครับตรงนี้ประมาณนี้นะครับจากนั้นโอเคเดี๋ยวมาดูแถบข้างล่างบ้างครับแถบข้างล่างตรงนี้จะเป็นตัวแสดงพวกการเข้าออเดอร์ของเรานะครับเข้าออเดอร์วอลลุ่มต่างๆของเรานะครับแล้วก็ตัวประวัติก็คือการฝากการถอนแล้วก็การเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรดได้กำไรไม่ได้กำไรมันก็จะอยู่ที่นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นกำไรของเรานะครับก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับจะขึ้นโชว์กำไรว่าได้กำไรกี่ดอลลาร์นะครับข่าวนะครับข่าวตรงนี้ก็จะเป็นข่าวที่มันเป็นฟีดข่าวส่งมาจากเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่แน่ใจว่ามาจากโบรกเกอร์หรือว่ามาจากตัวโปรแกรมเองอันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่ามันก็โอเคครับก็สามารถดูวิเคราะห์ได้มีข่าววิเคราะห์ข่าวเศรษฐกิจข่าวอะไรก็จะส่งมาที่นี่ครับที่ข่าวนะครับเพราะว่าโฟเร็กมันสำคัญนะครับกับข่าวนะครับเล่นคู่กับข่าวก็น่าจะเวิร์กนะครับแล้วก็กล่องจดหมายตรงนี้ก็จะเป็นข้อความจากระบบออโต้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับปฏิทินก็คือปฏิทินข่าวนะครับปฏิทินข่าวว่าวันนี้จะมีข่าวดีไม่ดีสกุลเงินอะไรเงี้ย EUR JPY AUD อะไรเงี้ยจะมีข่าวแล้วก็คอยติดตามข่าวนะครับอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่ไม่อยากเทรดข่าวก็จังหวะข่าวมาก็ไม่ต้องเล่นนะครับจังหวะหรือคนชอบเทรดข่าวมาก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับแล้วก็ตรงบันทึกนะครับตรงนี้จะเป็นล็อกนะครับล็อกที่การกระทำของเรานะครับไม่ว่าเราจะเพิ่มอินดิเคเตอร์นะครับอะไรอย่างนี้หรือว่าการเข้าออเดอร์มันก็จะโชว์ตรงนี้นะครับประมาณนี้แล้วส่วนของ time frame นะครับโอเคสุดท้ายแล้วเดี๋ยวบอกการตั้งค่า time frame นะครับตรงนี้ให้ทำการคลิกขวานะครับคลิกขวาแล้วก็เลือกกรอบเวลานะครับมันจะมีตั้งแต่1 นาที5 นาทีนะครับหลักนาทีแล้วก็หลักชั่วโมงแล้วก็รายวันสัปดาห์เดือนนะครับก็สามารถเลือกตามใจชอบได้นะครับคลิกขวาแล้วก็เลือกที่กรอบเวลาแล้วก็เลือก4 ชั่วโมงก็จะขึ้นประมาณนี้มันจะขึ้นตาม time frame นะครับอย่าง1 วันอะไรอย่างนี้ครับมันจะเป็นการตัดสินใจกันเข้าออเดอร์ของแต่ละคนไปนะครับประมาณนี้นะครับโอเคส่วนเส้นในสีเทาๆเห็นสีเทาๆไหมครับตรงนี้คือเส้นราคานะครับมันจะบอกว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณนี้ครับก็คือมันจะเป็นตัวเลขสีเทาๆตรงนี้นะครับตรงนี้ว่าราคานะตอนนี้อยู่ประมาณตรงนี้นะครับส่วนข้างล่างก็จะเป็นวันที่นะครับวันที่นะครับตรงนี้จะเป็นราคานะครับราคาโอเคก็ประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากมายง่ายๆนะครับโปรแกรม MT5 เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะทำในส่วนของการใช้งานเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันคลิปหน้าครับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำการใช้งานโปรแกรม MT5 สำหรับเทรด Forex เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับลองมาศึกษาดูนะครับก็เป็นการวิธีหาเงินออนไลน์เหมือนกันนะครับหาเงินออนไลน์นะครับก็ลองศึกษาก่อนที่จะมาลงทุนครับการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงครับลองศึกษาดูก่อนที่จะตัดสินใจนะครับตัวเดโมก็มีให้เล่นนะครับตัวเดโมเขามีให้ลงทดสอบอยู่เทสเดโมให้เวิร์กก่อนแล้วค่อยลงเงินจริงนะครับโอเคก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับโอเควันนี้ตามใจคลิป Channel ก็จบการสอนวิธีการใช้งาน MT5 เบื้องต้นเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ